ในยุคหนึ่งก่อนที่บรรพบุรุษของเราจะรู้จักการก่อไฟด้วยหินไฟและเหล็กพวกเขาต้องเผชิญกับความหนาวเย็นเพราะไม่มีไฟใช้นักมนุษยวิทยาตั้งทฤษฎีไว้ว่ามนุษย์อายุแรกเริ่มนั้นอาศัยไฟป่าที่เกิดจากฟ้าผ่าในการเก็บถ่านและแท่งไม้ที่ติดไฟโดยไฟทำให้พวกเขาสามารถทำอาหารปรับที่ดินและได้กลายเป็นศูนย์กลางของพิธีกรรมและประเพณีมากมายแทนที่พวกเขาจะมองว่าไฟป่านั้นเป็นสิ่งที่ไม่มีอะไรดีเลยมนุษย์ในยุคโบราณอาจจะเห็นคุณค่าของไฟป่าก็ได้ถึงอย่างนั้นมนุษย์ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตเดียวที่ได้รับประโยชน์จากปรากฏการณ์ธรรมชาตินี้ถึงแม้มันจะทำลายต้นไม้แต่ไฟป่าก็ยังช่วยป่าด้วยเช่นกันถึงแม้มันจะดูฟังขัดกันก็ตามที่จริงแล้วพันไม้ในป่าจำนวนมากอย่างเช่นต้นสนนั้นก็ต้องพึ่งพาไฟในการที่จะอยู่รอดได้แต่นอกจากจะทำลายชีวิตแล้วไฟมันจะช่วยสร้างชีวิตได้อย่างไรคำตอบนั้นอยู่ที่วิธีการเติบโตของต้นไม้ในป่าบางประเภทในป่าที่เต็มไปด้วยต้นสนในทางตะวันตกของทวีปอเมริกาเหนือต้นสนลอดจ์โพจะเข้าหาแสงอาทิตย์อยู่เสมอเมล็ดของต้นไม้เหล่านี้ชอบที่จะเติบโตในบริเวณพื้นที่เปิดที่แสงแดดส่องถึงซึ่งทำให้เกิดการแข่งกันระหว่างต้นกล้าโดยที่แต่ละต้นจะพยายามให้ตัวเองได้แสงมากกว่าโดยการโตให้ตรงกว่าและเร็วกว่าต้นข้างๆเมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆต้นสนลอดจ์โพอันสูงบางจากหลากหลายรุ่นก็จะแผ่ร่มเงาลงมาปกคลุมผืนป่าด้านล่างแต่เมื่อโคนต้นสนโตเต็มวัยและถึงเวลาที่จะปล่อยเมล็ดที่หมุนร่วงลงมามันเป็นสัญญาณของปัญหาสำหรับอนาคตของต้นสนลอดจ์โพเพราะว่าจะมีเพียงไม่กี่เมล็ดเท่านั้นที่จะงอกในร่มเงาที่เย็นและไร้แสงแดดที่เกิดจากพ่อแม่ที่สูงตระหง่านของพวกมันได้ต้นไม้เหล่านี้ได้ปรับตัวเข้ากับปัญหานี้โดยการงอกโคนออกมา2ประเภทโดยประเภทแรกจะเป็นโคนปกติที่ออกทุกปีที่จะปล่อยเมล็ดออกมาพร้อมกันส่วนอีกประเภทนั้นเรียกว่าโคนประเภทงอกช้า Serotinous cone ซึ่งต้องถูกกระตุ้นโดยสภาพแวดล้อมจึงจะปล่อยเมล็ดออกมาโดยโคนที่งอกช้าเหล่านี้จะถูกสร้างขึ้นมาหลายพันชิ้นและมีลักษณะเหมือนกับแคปซูลกันเวลากันน้ำที่ถูกผนึกด้วยยางไม้โคนเหล่านี้จำนวนมากจะสามารถอยู่บนต้นไม้ได้หลาย10ปีโดยไม่ได้รับความเสียหายโคนที่ร่วงลงมายังพื้นก็ยังสามารถงอกได้อยู่เป็นเวลาหลายปีเช่นกันแต่เมื่ออุณหภูมิมันสูงมากพอโคนเหล่านี้ก็จะแตกตัวออกเรามาดูตอนที่มันกำลังแตกตัวออกกันดีกว่าโดยปกติแล้วเมื่อไฟป่าในป่าสนได้เริ่มขึ้นมันจะแพร่กระจายในลักษณะนี้เปลวไฟจะเผาทำลายพุ่มไม้จากต้นไม้ที่อยู่ด้านล่างอย่างเช่นต้นเฟอร์ดักลาสซึ่งเป็นต้นไม้ที่ทนต่อร่มเงาและสามารถเติบโตภายใต้ร่มเงาของต้นสนลอดจ์โพได้ไฟป่าจะใช้ต้นไม้เล็กๆเหล่านี้เป็นบันไดในการกระจายขึ้นไปยังร่มไม้ของต้นสนลอดจ์โพที่แก่แล้วที่อยู่สูงขึ้นไปอีกซึ่งจะทำให้ยอดของต้นสนติดไฟและมีอุณหภูมิสูงสุดถึง 2,400 องศาฟาเรนไฮต์ซึ่งเมื่ออุณหภูมิมากกว่า 115 ถึง 140 องศาฟาเรนไฮต์โคนที่งอกช้าเหล่านี้ก็จะปล่อยเมล็ดออกมาที่อุณหภูมินี้โคนจะแตกตัวออกและปล่อยเมล็ดออกมานับล้านซึ่งจะลอยไปตามลมร้อนแล้วเกิดเป็นป่าใหม่หลังจากที่ไฟป่าสงบลงดินที่อุดมไปด้วยคาร์บอนและพื้นที่เปิดที่แสงอาทิตย์ส่องถึงก็จะช่วยให้เมล็ดลอดจ์โพงอกเร็วขึ้นและเติบโตได้อย่างอุดมสมบูรณ์การสูญสลายของป่าเก่านั้นทำให้ป่าใหม่เกิดขึ้นมาได้นอกจากนี้ไฟยังสำคัญต่อระบบนิเวศโดยรวมอีกด้วยถ้าไม่มีไฟป่าคอยช่วยฟื้นฟูต้นไม้พันธุ์ไม้ที่สำคัญมากมายก็คงจะหายไปซึ่งก็รวมถึงเหล่าสิ่งมีชีวิตที่พึ่งพาต้นไม้เหล่านั้นด้วยและถ้าป่าที่ต้องพึ่งพาไฟป่านั้นอยู่โดยไม่เกิดไฟป่าเป็นเวลานานเกินไปจะทำให้เกิดความเสี่ยงต่อไฟป่าที่ร้ายแรงซึ่งอาจทำลายป่าทั้งหมดได้และยังอาจทำลายบ้านและชีวิตของผู้คนได้อีกด้วยนั่นเป็นสาเหตุว่าทำไมเจ้าหน้าที่ป่าไม้จึงต้องทำการเผาป่าที่มีการควบคุมเพลิงโดยเจตนาในบางครั้งเพื่อลดเชื้อเพลิงและป้องกันไม่ให้เกิดไฟป่าที่อันตรายถึงมันอาจเป็นพลังทำลายล้างจากธรรมชาติที่น่ากลัวแต่ไฟป่าก็ยังมีความสำคัญต่อการมีอยู่ของระบบนิเวศในป่าทางตอนเหนือที่อุดมสมบูรณ์เมื่อเราเข้าใจในเรื่องนี้แล้วเราก็สามารถป้องกันตัวเองจากผลกระทบที่ก่อให้เกิดความเสียหายของไฟป่าไปพร้อมกับให้โอกาสป่าได้เกิดใหม่อีกครั้งจากเท่าฐานเหมือนกับนกฟีนิกซ์ในตำนานพร้อมที่จะเรียนรู้ต่อกันหรือยังดูวิดีโอเหล่านี้เพื่อท้าทายสิ่งที่คุณคิดว่าคุณรู้หรือเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับสิ่งที่คุณไม่รู้สมัครสมาชิกและใฝ่รู้อยู่เสมอ